ทะเลสาบมิชิแกนทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เป็นทั้งเส้นทางการคมนาคมและสถานที่ท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อของทวีปอเมริกาเหนือแต่ภายใต้ผืนน้ำอันสวยใสและธรรมชาติอันงดงามก็มีเหตุการณ์อันลึกลับเกิดขึ้นซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญหาคำตอบได้ในมิชิแกนทะเลสาบปริศนาครับ1. ทะเลสาบมิชิแกนอยู่ที่ไหนทะเลสาบมิชิแกนเป็นหนึ่งใน5ของเกรทเลคหรือกลุ่มทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพรมแดนทางธรรมชาติระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเกรทเลคประกอบไปด้วยทะเลสาบซูพิเรียฮูรอนอีรีออนแทริโอและมิชิแกนซึ่งทะเลสาบมิชิแกนเป็นทะเลสาบเพียงแห่งเดียวที่อยู่ในเขตแดนของประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งหมดด้วยความที่เกรทเลคเป็นกลุ่มทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่มากที่สุดในโลกดังนั้นเมื่อนำน้ำจากทะเลสาบทั้ง5แห่งนี้มารวมกันก็จะมีปริมาณเท่ากับ 20% ของน้ำจืดบนโลกของเราเลยทีเดียวนอกจากนั้นพื้นที่บริเวณเกรทเลคนี้ก็ยังเป็นแหล่งของแร่เหล็กที่สำคัญของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยโดยเฉพาะที่ทะเลสาบซูพิเรีย 2. สามเหลี่ยมมิชิแกนแดนสนธยานอกจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและสามเหลี่ยมอลาสกาที่มีเครื่องบินและยานพาหนะต่างๆสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วในทะเลสาบมิชิแกนก็มีพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อยู่เช่นกันซึ่งก็คือสามเหลี่ยมมิชิแกนแม้ว่าพื้นที่อันเป็นปริศนานี้จะไม่เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปแต่ก็มียานพาหนะที่สูญหายไปในบริเวณของสามเหลี่ยมมิชิแกนอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงบุคคลที่โดยสารอยู่ในพาหนะดังกล่าวด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยมมิชิแกนนั้นหากจะวาดรูปให้เห็นชัดเจนก็ต้องเริ่มจากเมืองลูดิงตันรัฐมิชิแกนแล้วลากเส้นลงไปทางใต้จนกระทั่งถึงท่าเรือเบนตันที่อยู่ในรัฐมิชิแกนเช่นกันจากนั้นลากเส้นทะแยงข้ามทะเลสาบมิชิแกนไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือจนกระทั่งถึงเมืองมานิโทวอกซึ่งเป็นเมืองในรัฐวิสคอนซินพื้นที่ที่อยู่ในสามเหลี่ยมมิชิแกนนี้เป็นพื้นที่ที่เปรียบเสมือนเป็นแดนสนธยาที่มีเรื่องราวอันเป็นปริศนาเกิดขึ้นมากมายรวมถึงมีการกล่าวอ้างว่าในปี 1913 มีผู้พบเห็นวัตถุบินได้ปริศนาหรือ UFO ล่องลอยไปมาอยู่ที่เหนือทะเลสาบแห่งนี้ด้วย 3. ปฐมบทแห่งปริศนาที่สามเหลี่ยมมิชิแกนเหตุการณ์อันเป็นปริศนาที่เกิดขึ้นครั้งแรกจริงๆในพื้นที่ของสามเหลี่ยมมิชิแกนนั้นเกิดขึ้นกับเรือกริฟฟอนเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 1679โดยในตอนนั้นเรือกริฟฟอนกำลังเทียบท่าอยู่ที่ลากรองเบย์ซึ่งในปัจจุบันคือกรีนเบย์ซึ่งเป็นชายฝั่งหนึ่งของทะเลสาบมิชิแกนต่อมาเมื่อเรือกริฟฟอนแล่นออกจากกรีนเบย์เพื่อเดินทางไปสู่ทะเลสาบอีรีมันก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยโดยที่ไม่มีใครพบกับซากเรือหรือศพของลูกเรือเลยซึ่งก็มีผู้ตั้งข้อสันนิษฐานเป็น2กรณีครับว่าเรือกริฟฟอนอาจจะประสบกับพายุจึงล่มลงสู่ก้นของทะเลสาบอันหนาวเหน็บส่วนข้อสันนิษฐานในประการที่2กล่าวเอาไว้ว่าเรือกริฟฟอนถูกชนพื้นเมืองโจมตีและเผาทำลายไปจึงไม่มีใครเห็นซากเรือไม่ว่าเรือกริฟฟอนจะหายสาบสูญไปด้วยเหตุใดก็ตามแต่ก็ถือได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นปฐมบทแห่งปริศนาในสามเหลี่ยมมิชิแกนแล้วซึ่งก็มีเหตุการณ์อื่นๆเกิดขึ้นตามมาอีกหลายเหตุการณ์ 4. เหตุการณ์อื่นๆอันเป็นปริศนาในสามเหลี่ยมมิชิแกนการสูญหายของเรือใบโทมัสฮูมเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 1891 เรือโทมัสฮูมและเรือราลฟ์ซิมมอนส์ได้ออกเดินทางจากท่าเรือที่ชิคาโกเพื่อกลับไปที่มิชิแกนหลังจากที่นำไม้มาส่งแล้วแต่ในขณะที่เรือทั้ง2ลำอยู่กลางทะเลสาบมิชิแกนนั้นก็เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำขึ้นทางกัปตันเรือราลฟ์ซิมมอนส์จึงตัดสินใจสั่งให้นำเรือกลับไปที่ชิคาโกแต่กัปตันเรือโทมัสฮูมกลับสั่งให้เรือมุ่งตรงต่อไปที่มิชิแกนด้วยเหตุนี้เรือราลฟ์ซิมมอนส์จึงสามารถกลับมาที่ท่าเรือในชิคาโกได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าเรือโทมัสฮูมกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับลูกเรืออีก6คนแม้ว่าจะมีการส่งหน่วยกู้ภัยออกค้นหาแล้วก็ตามการสูญหายของเรือโรซาเบลในปี 1875 เรือแพขนานยนต์ลำหนึ่งที่แล่นข้ามฟากอยู่ในทะเลสาบมิชิแกนก็ได้พบว่าเรือโรซาเบลคว่ำอยู่กลางทะเลสาบโดยที่ลูกเรือหายสาบสูญไปทั้งหมดแม้ว่าจะมีการส่งทีมออกค้นหาแล้วก็ตามแต่ก็ไม่พบกับร่องรอยของลูกเรือเหล่านั้นเลยเมื่อเรือไม่ได้เสียหายมากทางเจ้าของเรือโรซาเบลจึงได้ซ่อมแซมเรือจนกระทั่งกลับมาใช้การได้อีกครั้งหนึ่งและต่อมาในปี 1921 ก็มีผู้พบว่าเรือโรซาเบล
คว่ำอยู่กลางทะเลสาบอีกครั้งโดยที่ลูกเรือทั้งหมดก็หายสาบสูญไปเช่นเดียวกับอุบัติเหตุเมื่อปี 1875 แต่ในครั้งนี้พบว่าที่บริเวณท้ายเรือนั้นมีรอยแตกอยู่ด้วยโดยที่ผลจากการสอบสวนถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ไม่พบว่าเรือโรซาเบลได้ชนกับเรือลำอื่นหรือสิ่งใดดังนั้นเรื่องราวของเรือโรซาเบลและลูกเรือทั้งสองชุดที่หายสาบสูญไปจึงยังคงเป็นปริศนาอยู่เช่นนี้การหายตัวไปของจอร์จ อาร์ ดอนเนอร์เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 1937 ในขณะที่เรือ O.M. McFarland ซึ่งเป็นเรือขนส่งถ่านหินกำลังมุ่งหน้าไปยังท่าเรือวอชิงตันรัฐวิสคอนซินนั้นจอร์จ อาร์ ดอนเนอร์ซึ่งเป็นกัปตันของเรือก็ลงจากสะพานเดินเรือเพื่อไปพักผ่อนที่ห้องพักของเขาและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่บรรดาลูกเรือได้เห็นกัปตันของพวกตนเพราะเมื่อเรือแมคฟาร์แลนด์เข้าเทียบท่าที่วิสคอนซินแล้วลูกเรือคนหนึ่งก็ไปเคาะประตูเพื่อเรียกกัปตันดอนเนอร์แต่ไม่ว่าจะเรียกอยู่นานเพียงใดผู้เป็นกัปตันก็ไม่ออกมาจากห้องจนกระทั่งในที่สุดพวกลูกเรือจึงต้องพังประตูเข้าไปเนื่องจากห้องนั้นถูกล็อกจากด้านในซึ่งพวกเขาก็พบว่ากัปตันดอนเนอร์อันตรธานไปแล้วโดยที่หน้าต่างของห้องก็มีขนาดเล็กเกินไปที่ผู้เป็นกัปตันจะมุดออกไปได้นอกจากนั้นคนที่ใกล้ชิดกับกัปตันดอนเนอร์ก็ให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่ากัปตันของพวกเขาไม่มีอาการของโรคซึมเศร้าเลยดังนั้นจึงตัดข้อสันนิษฐานว่ากัปตันดอนเนอร์ฆ่าตัวตายออกไปได้แม้ว่าจะมีการระดมคนออกค้นหากัปตันดอนเนอร์อยู่นานแต่ก็ไม่มีใครพบกับร่องรอยของกัปตันผู้นี้เลยการสูญหายของเที่ยวบิน 2501 นอกจากการสูญหายของเรือแล้วเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1950 เครื่องบินของสายการบิน Northwest Orient Airlines ก็ได้หายไปจากจอเรดาร์ในขณะที่ทำการบินอยู่เหนือทะเลสาบมิชิแกนทำให้ผู้โดยสารทั้ง 55 คนและลูกเรืออีก 3 คนสูญหายไปด้วยแม้ว่าจะมีพยานบางคนบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดซึ่งน่าจะดังมาจากเครื่องบินลำดังกล่าวก็ตามแต่ในตอนนั้นพายุฝนกำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงทำให้พยานรายนั้นก็ไม่แน่ใจครับว่าเสียงที่ตนได้ยินนั้นคือเสียงที่เครื่องบินระเบิดหรือเสียงฟ้าร้องกันแน่แม้ว่าในเวลาต่อมาจะมีการพบเศษชิ้นส่วนของมนุษย์บ้างแต่ก็มีจำนวนเพียงเล็กน้อยนอกจากนั้นก็ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นเศษชิ้นส่วนของผู้โดยสารในเที่ยวบินที่ 2501 จริงหรือไม่รวมทั้งไม่พบกับเศษซากของเครื่องบินและเครื่องยนต์เลยการสูญหายของ Aero L39 Albatross เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2000 เครื่องบินไอพ่นทางทหารแบบเครื่องยนต์เดียวรุ่น Aero L39 Albatross ได้หายไปจากจอเรดาร์ในขณะที่กำลังจะเข้าร่วมการแสดงทางอากาศโดยในตอนนั้นเครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือทะเลสาบมิชิแกนส่วนผู้ที่เป็นนักบินก็คือโดนัลด์ ชาร์เลอร์และโดโนแวน โรดริเกส2 นักบินผู้มากฝีมือแห่งกองทัพอากาศสหรัฐแม้ว่าจะมีการระดมกำลังคนออกค้นหาเครื่องบินลำดังกล่าวแต่ก็ไม่พบกับเศษซากหรือเบาะแสใดๆเลยซึ่งการค้นหาก็ต้องยุติลงในอีก 7 วันต่อมาแต่ในปีต่อมาก็มีความพยายามค้นหาซากของเครื่องบินนี้อีกครั้งโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าวัตถุชิ้นหนึ่งที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นเป็นซากของเครื่องบินไอพ่นลำดังกล่าวหรือไม่ 5. ทฤษฎีที่พยายามไขความลับของปริศนาแห่งสามเหลี่ยมมิชิแกนมีการพยายามหาคำตอบของปริศนาทั้งหลายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสามเหลี่ยมมิชิแกนซึ่งก็มีอยู่3ความเห็นโดยความเห็นแรกนั้นกล่าวว่าด้วยความที่ทะเลสาบมิชิแกนมีลักษณะที่ยาวและปราศจากสิ่งใดที่จะรับแรงปะทะของสายลมดังนั้นเมื่อเกิดพายุหรือมีอากาศแปรปรวนก็จะทำให้คลื่นลมแรงมากกว่าที่อื่นๆทำให้ยานพาหนะต่างๆที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลานี้พอดีประสบกับอุบัติเหตุจนกระทั่งหายสาบสูญไปเช่นนี้ส่วนความเห็นที่2นั้นกล่าวว่าเหตุการณ์แปลกๆทั้งหลายนี้น่าจะเกิดขึ้นจากความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กทำให้ผู้ควบคุมเรือหรือนักบินเกิดความสับสนในทิศทางจนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้พาหนะของพวกเขานั้นประสบกับหายนะและสำหรับความเห็นสุดท้ายนั้นกล่าวว่าความผิดปกติทั้งหลายที่เกิดขึ้นในทะเลสาบมิชิแกนนั้นเป็นเรื่องของพลังงานเหนือธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในทะเลสาบมิชิแกนมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วปริศนาที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ของทะเลสาบมิชิแกนนั้นในบางเรื่องก็อาจจะใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือในการตอบคำถามได้แต่ที่สุดแล้วเขตแห่งภูมิปัญญาของมนุษย์ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ความรู้ของปุถุชนไม่สามารถอย่างรู้ได้เนื่องจากเป็นอจินไตยหรือสิ่งที่ไม่ควรคิดสิ่งที่ไม่ควรจินตนาการนั่นเองครับ